บนโซเชียลแชร์เตือนว่าหมูกรอบกินเกินสัปดาห์ละ2 ครั้งเสี่ยงโรคเพียบชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลกินหมูกรอบเกินสัปดาห์ละ2 ครั้งเสี่ยงโรคเพียบจริงเหรอครับไม่ถึงขนาดนั้นนะคะถ้ากินทุกวันทุกมื้อโดยที่ไม่มีผักผลไม้อย่างเงี้ยเสี่ยงโรคแน่นอนเขาบอกว่าหมูกรอบมีสาร PAH เสี่ยงมะเร็งแน่นอนอยู่แล้วค่ะพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงเป็นเวลานานมันจะมีสารเช่นพวกสารกลุ่ม PAH หรือว่า Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หรือว่าสารกลุ่มพวก HCA Heterocyclic Amine พวกนี้จะเป็นสารก่อมะเร็งได้ในสัตว์ทดลองหมูกรอบยังมีเกลือโซเดียมเสี่ยงโรคไตและความดันสูงก่อนที่เขาจะเอามาทอดเนี่ยเขาจะปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วซอสปรุงรสต่างๆเหล่านี้มันเพิ่มปริมาณโซเดียมในการกินเสี่ยงต่อผู้ที่มีปัญหาโรคไตการทำงานหนักของหัวใจมีไขมันอิ่มตัวเสี่ยงโรคอ้วนลงพุงแน่นอนหมู3 ชั้นทอดกรอบมีปริมาณไขมันแทรกอยู่ในเนื้อสัตว์อยู่แล้วไขมันพวกนี้มีความอิ่มตัวสูงถ้าคุณกินโดยที่ไม่ออกกำลังกายไม่มีการกินผักผลไม้คุณมีความเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนลงพุงได้แน่นอนและหมูกรอบมีสารอะคริลาไมด์ไม่ควรจะพบในหมูกรอบทอดสารตั้งต้นมันไม่มีหรือมีอยู่น้อยมากเพราะว่าสารอะคริลาไมด์เนี่ยมักจะพบได้ในพืชที่มีสารตั้งต้นที่เป็นอะมิโนแอซิดชื่อว่าแอสพาราจีนทำปฏิกิริยากับน้ำตาลและเมื่อเราเอาไปผ่านความร้อนสูงมากกว่า120 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสารอะคริลาไมด์นี้ได้สารอะคริลาไมด์เนี่ยสามารถก่อมะเร็งได้ในสัตว์ทดลองแม้หมูกรอบไม่มีอะคริลาไมด์แต่ก็ยังมีโอกาสพบสาร PAH ไขมันอิ่มตัวและเกลือโซเดียมอยู่ดีครับจากฐานข้อมูลโภชนาการก็ระบุชัดว่าหมูกรอบให้พลังงานที่สูงมากไขมันรวม50 กรัมต่อ100 กรัมที่สำคัญคือโซเดียมสูงพอสมควรคือ180 มิลลิกรัมต่อ100 กรัมแล้วแบบนี้จะยังกินหมูกรอบได้ไหมครับคือถ้าเรากินเยอะเนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้วแต่กินอย่างไรให้ฉลาดกินให้ฉลาดก็คือเรากินหมูกรอบคู่กับผักอย่างเช่นเราอยากกินหมูกรอบในมื้อนึงเนี่ยนะคะเราจะกินพร้อมกับผักเช่นคะน้าหมูกรอบผัดน้ำมันหอยหรือว่าผัดผักรวมแล้วผักหลากหลายชนิดพวกนี้มันจะกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์กำจัดสารพิษในร่างกายบางชนิดจะช่วยไปจับไขมันให้ขับออกมาทางลำไส้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปลดคอเลสเตอรอลกรรมวิธีการทำหมูกรอบก็มีส่วนช่วยได้การต้มก็เป็นการทำให้ไขมันที่แทรกอยู่ในชั้นของเนื้อสัตว์ละลายออกมาตามร้านค้ามักจะมีการปรุงรสอยากจะให้ลดปริมาณสารปรุงแต่งพวกนี้ลงไปแต่ก็ไม่ควรกินมากเกินไปอยู่ดีกินไม่เยอะไขมันอิ่มตัวก็น้อยคอเลสเตอรอลที่จะถูกสร้างขึ้นในร่างกายก็จะน้อยตามแต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนว่าหมูกรอบกินเกินสัปดาห์ละ2 ครั้งเสี่ยงโรคเพียบนี่เป็นยังไงครับไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนบางอย่างไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะคะอย่าให้ความชอบทำให้กินสิ่งใดมากเกินไปแล้วเปลี่ยนจากประโยชน์กลายเป็นอันตรายนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อรูปตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์อย่าแชร์อะไรที่มั่วๆนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์